29절 30절 29กับ30นะครับหนึ่งคนที่จดแล้วช่วยอ่านกับข้างได้ไหมครับมัทธิวบทที่5ข้อที่29และ30 ถ้า ข้อ ตาข้างขวาของท่านทำให้ตัวหลงผิดจงควักโขกทิ้งเสียเพราะว่าถึงจะเสียอวัยวะอย่างหนึ่งก็ดีกว่าตัวของท่านจะต้องลงนรก30ด้วยนะ ทำจริงด้วย ครับ ถ้ามือข้างขวาทำให้หลงผิดจงตัดทิ้งเสียเพราะถึงจะเสียอวัยวะอย่างหนึ่งก็ดีกว่าตัวท่านจะต้องลงนรกคือทำผิด 네, 감사합니다. 고구마 여기 보게 되면 눈이 실족하게 되면 빼어버리라고 그랬어요. ถ้าตาของท่านนะครับเกิดลงพิษไปแล้วจะเลือดออก 눈이 사라지고라도 눈을 빼고라도 지옥에 가면 안 된다고 그랬어요. เกิดเลือดออกจากตาแล้วไม่ไปนรกดีกว่าแม้ว่าเราจะเลือดออกแล้วไม่ไปนรกก็ดีกว่าครับ 근데 여기 29절과 30절에 똑같이 나오는 말씀이 있는데 온 몸이 그랬습니다. ที่นี่บอกว่าทั้งกายนะครับ 몸이 ทั้งกาย 그러니까 온 몸과 영혼이 같이 지옥에 가는 것이죠. คือว่าเป็นกายและวิญญาณไปด้วยกันกับนรกนะครับ 영혼만 가는 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าวิญญาณเท่านั้นที่ตกไปนรกนะครับ 많은 그 기독교인들이 이 영혼만 죽은 다음에 영혼만 가고 흙은 이 몸은 흙에 묻히니까 그대로 끝나는 걸로 생각을 คื 합니다. อส่วนมากก็มนุษย์คริสเตียนทั่วไปนะครับเขาคิดว่าวิญญาณเท่านั้นที่ตกไปนรกหรือสวรรค์แต่กายนี้ไม่ได้ไป 그러나 성경은 부활을 얘기하고 있습니다. แต่พระคำของพระองค์ตรัสว่าต้องพื้นขึ้น 예수님을 믿고 구원받은 사람도 부활하고 คือว่าคนที่เชื่อในพระเยซูก็พื้นขึ้นนะครับ 예수를 믿지 않고 죽은 사람도 부활을 하는 คนที่ 것입니다. ไม่เชื่อก็เช่นเดียวกันนะครับ 그래서 이것은 심판의 부활이고 คือว่าหนึ่งคนนี้เป็นพิพากษาของพระคริสต์นะครับ 이것은 생명의 부활이라고 요한복음 5장에서 말씀하셨습니다. นี่คือเป็นการชนพื้นขึ้นของชีวิตนะครับมีแตกต่างกันตรงนี้ 그러니까 사람이 멸망의 지옥에 가는 것은 몸과 영혼이 가는 것입니다. คือว่าเราไม่เชื่ออะไรก็ตกไปนรกนั้นทั้งกายและทั้งวิญญาณ 이게 두려운 거예요. ก็เลยกลัวนะครับ 이 꼬집으면 아픈 이 육체를 가지고 지옥에 간다는 거예요. คือว่าเป็นร่างกายของเรานี้เป็นตกไปนรกมีความรู้สึกได้นะครับ 그렇기 때문에 우리가 정말 내가 예수를 제대로 믿고 있는가, 정말 오늘 저녁에 죽으면 확신에 지옥 안 가고 천국 갈 수 있는가, 이 문제를 우리가 확실하게 정립해야 하는 것입니다. เลยเราจะต้องแน่นอนที่ว่าวันนี้ตายเราไปสวรรค์ได้แน่นอนหรือไม่นะครับ 분명하고 확실하게 정립하지 않으면 적당히 하게 되면 큰일 납니다. คือว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้ให้เน้นนะครับอย่างนั้นอันตรายมากนะครับ 온 몸이, 여기 온 몸이 그랬어요. ทีนี้ว่าทั้งกายนะครับ 그 다른 말씀, 요한복음 10장에서는 몸과 영혼이 지옥에 간다, 또 이렇게 말씀하셨습니다. คือว่าที่อื่นก็บอกให้ชัดเจนเลยว่ากายและวิญญาณจะตกไปนรก 그렇기 때문에 예수님은 이 땅에서 이렇게 분명하게 문자적으로 써놨습니다. คือพระเจ้านี่บันทึกในพระคำตัวอักษรนะครับให้บอกเราชัดเจน 사탄 마귀는 지옥에 대해서 두려워하지 않도록 거짓말하고 있습니다. แต่วันสำคัญเนี่ยให้ย้วยวันและโลล่วงเราอยู่ 그냥 하나님 잘 섬기고 교회 생활 잘하고 또 열심히 섬기면 천국까지 안 겠는가 이게 막연하게 이야기합니다. คือว่าไม่ได้ให้ผู้ไล่อย่างนะครับว่ารับใช้บาปประจำนี่อะไรก็ไปสวรรค์ได้ 그러나 성경은 명확하게 말씀하시고 있습니다. แต่พระคัมภีร์ตรัสว่าชัด 성경 เจนมากนะครับ 성경 요한계시록 20장 15절 말씀을 한번 보시도록 하겠습니다. วีวรณ์บทที่20ข้อ15นะครับวีวรณ์บทที่20장 15절 20ข้อที่15นะครับวีวรณ์บทที่20ข้อที่15นะครับเป็นคนช่วยทำได้ไหมครับ
อาจารย์ตัดจดแล้วมาช่วยอ่านหน่อยครับ และถ้าผู้ใดที่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต ผู้นั้นก็ถูกทิ้งลงไปในลุยไฟ 이 성경 맨 마지막에 지금 경고의 말씀을 하시고 있습니다. นี่คือเป็นเครื่องพระคำสุดท้ายนะครับคำเตือนอยู่นะครับ 누구든지라고 말하고 있습니다. ก็ที่นี่บอกว่าใครก็ตาม 그가 여자든 남자든 เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย 그가 교회를 다니든 다니지 않든 เขาไปประจำในโบสถ์หรือไม่ 불교 신자나 마음의 신자나 기타 어떤 종교를 เขา 가졌을지라도 ชอบพุทธชาวมุสลิมหรือศาสนาของเขาก็ตาม 또 교회를 오랫동안 다녔을지라도 เขามาประจำนานหรือไม่ 그가 또 오랫동안 이제 하나님의 말씀을 증거하는 그런 전도자일지라도 เขาเป็นผู้พยานผู้เผยพระวจนะด้วยนะครับ 생명책의 이름이 기록되지 못한 자는 불못에 던지운다고 그랬어요. เขาไม่มีชื่อในจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตนั้นเขาไปสวรรค์ไม่ได้ 저는 어렸을 때부터 교회를 다녔는데 어느 날 제가 이 말씀을 보면서 달달달 떨었어요. ก็ข้าพเจ้าไปโบสถ์ตั้งแต่อายุ3 ขวบนะครับ 저는 เมื่อ 교회를 เราจะอ่านพระคำข้อนี้แล้วข้าพเจ้ามีความกลัวเข้ามาในเท่งทางไกลนะครับ 밤낮으로 하나님 앞에 기도하고 เขาจะอธิษฐานทั้งกลางวันและกลางคืนด้วย 열심히 교회에 출석하고 แล้วไม่ได้คัดประชุมนะครับ 또 전도도 하고 แล้วก็ต่อไปจะประกาศตามบ้านด้วย 또 기독교 단체도 이끌고 เขาเป็นผู้นำในสังคมคริสเตียนด้วยนะครับ 제가 열심히 믿었습니다. ข้าพเจ้าจริงๆก็เชื่อตั้งใจเชื่อมาก 3살 때부터 그 20년 가까이 믿었습니다. ก็ตั้งแต่อายุ3 ขวบถึงมาอายุ23นะครับ 그런데 이 말씀을 보니까 누구든지 생명책에 기록되지 못한 자는 불못에 지운다. ที่นี่บอกว่าใคร 저는 생각을 했습니다. ก็ข้าพเจ้าคิดได้เลยว่า 아니 내 이름이 생명책에 기록된 거야? คือว่าชื่อของตนเองบันทึกในหนังสือแห่งชีวิตหรือไม่ 내 이름이 생명책에 있을까? จดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตหรือเปล่า 생명책에 이름이 없다면 이게 지옥에 불못 던진다고 하는데 ถ้าไม่มีบันทึกในหนังสือชีวิตนั้นต้องตกไปนรกอย่างเดียว 누구든지란 말은 교회를 다니든 안 다니든 상관이 ที 없다. นี้ใครก็ร่วมให้ทุกคนนะครับ 성경을 ไป 엄청나게 โบสถ์หรือไม่ก็ตาม 성경을 엄청나게 많이 안다 해도 그렇습니다. เขารู้พระคำหรือไม่ก็ตาม 제가 어떤 책을 읽었는데요. เมื่อข้าพเจ้าเคยอ่านเป็นหนังสือนะครับ 미국의 어떤 목사님이 간증을 쓴 거예요. นี่เป็นพยานของสถานพิบัติในสหรัฐนะครับ 그가 이제 어렸을 때 전도사 어렸을 때 전도사 시절에 이제 주일 학생들을 이렇게 가르쳤어요. ก็เมื่อเขายังเป็นนักศึกษาพระคริสตธรรมแล้วก็จะสอนให้เด็กเหล่านี้นะครับ 근데 이제 주일 학생들이 점점 커가지고 나이가 이제 40살이 됐어요. แล้วเหล่านี้นั้นจะโตขึ้นแล้วถึงเวลาอายุ40นะครับ 자기를 가르쳤던 그 주일학교 교사는 이제 그 목사님인데 목사님은 이제 나이가 노인이 됐어요. และคนที่เป็นนักศึกษาพระคริสตธรรมนี้ลูกศิษย์ของเขานี่เป็นอายุ40แล้วเขาก็เป็นเหมือนแก่แล้วนะครับ 그런데 이 40살 된 이분이 이제 한 30살쯤 됐을 때 이제 예수님을 믿고 거듭난 그래서 생명책 이름이 올라간 경험을 하게 됐어요. จะอยู่ในส่วนเด็กเหล่านี้คือเมื่อกี้บอกว่าอายุ40นะครับแต่ว่าเมื่ออายุ30นี้เขาจะรู้จักและเข้าใจเรื่องเข้าพระสัยของพระองค์เทนะครับ 그리고 그 사람이 옛날 나의 주일학교를 가르쳤던 목사님은 정말 이름이 생명책에 있을까 하는 생각을 계속 했어요. แล้วเขาก็คิดว่าเมื่อเป็นครูเหล่านี้ของเราเขาจะบันทึกในหนังสือแห่งชีวิตหรือเปล่า 그래서 그 목사님이 어디 계신가 오래 찾았어요. แล้วเขานั้นจะไปตามหาเป็นอาจารย์ของเขาอยู่ที่ไหน 그래가지고 드디어 만났어요. แล้วจะได้พบ 그래가지고 이 주일 학생이 아유 목사님 너무 반갑습니다 하고 인사를 แล้วจะทักทายก็ยินดีมากครับ 그리고 급하기만 했어요. แล้วก็จะพูดเร็วมาก 근데 목사님 내가 한 가지 물어볼 게 있어 แต่ 왔습니다. อาจารย์นี่ข้าพเจ้ามีคำถามนะครับ
목사님 여기 생명책에 기록되지 못한 자는 불문서 준다 했는데 목사님은 기록이 됐나요? คือว่าพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีชื่อของตัวเองบันทึกในหนังสือชีวิตนั้นก็ต้องไปนรกแต่ 목사님이 อา 이제 จารย์ชื่ออาจารย์นี่อยู่ที่บันทึกอยู่ที่นั้นหรือเปล่า 목사님 대강 이야기를 했어요. ก็เขาก็ต้องไม่ได้ให้ชัดเจนนะ 그리고 이제 주일학생은 갔습니다. แล้วก็ลูกศิษย์ของเขาไปแล้ว 그날 이후로 이 목사님은 날마다 내 이름이 기록됐을까 된 것도 같고 아닌 것도 같고 자신이 없었어요. ผู้รับใช้เขานั้นนะครับเพราะเขาไม่แน่ใจอาจจะบันทึกหรือไม่เป็นอะไรก็สับสนอยู่นะ 하나님 앞에 무릎을 꿇고 기도했어요. แล้วก็สุดท้ายเขาจะ 성경을 ของ 처음 ตัวแล้วก็จะอธิษฐานกับพระเจ้า 성경을 전부 다 열심히 읽으면서 แล้วเขาจะอ่านต่อไปเรื่อยๆนะครับ 내 이름이 거기에 기록이 돼 있을까? คือว่าชื่อของตนบันทึกในหนังสือชีวิต 정말 기록이 되어 있을까? บันทึกแน่นอนหรือเปล่า 하는 생각을 했어요. แล้วผมคิดไปคิดมา 자신이 없었어요. แต่เขาไม่มั่นใจนะครับ 그는 성경을 읽어나가다가 로마서를 지나가면서 아! 내가 예수님의 피로 분명히 거듭나서 내가 생명책 이름이 올라갔다는 사실을 발견하게 됐어요. แล้วเขาจะหาได้แล้วฉบับโลงนะครับรู้ของพระองค์จะลำบากของท่านทุกอย่างแล้วชื่อของเขาจดจำไว้ในหนังสือชีวิตแล้ว 그 자기 주일학생이 전화 걸어서 내 이름이 하늘나라 생명책 기록이 됐다 하고 แล้ว 외쳤어요. ก็จะหาบโทรศัพท์ของลูกศิษย์ว่าบอกเขาว่าชื่อของอาจารย์จดไว้ในหนังสือชีวิตแล้วนะ 마음이 큰 기쁨 가운데 거였어요. เขาก็ชื่นใจมากนะครับ 여러분 알다시피 이 성경은 이렇게 앞에 부분이 이렇게 두껍습니다. เขาคือว่าพระคำของพระองค์นี่เป็นหนามากนะครับ 그 20장 뒤에 이제 없습니다. 2장만 더 넘기면 끝이죠. คือว่าวีวนบทที่20ก็อีกสองบทนะครับจะจบนะ 이게 무슨 의미가 있는 것입니까? ความหมายคืออะไรครับ 성경 전체를 쭉 설명이 나가다가 맨 마지막에 핵심적인 복음을 말씀하시고 있습니다. คือว่าตั้งแต่พระธรรมการถึงวีวนบทที่49นะครับก็เรื่องอธิบายแล้วสุดท้ายเป็นความจริงแท้บอกกับเรานะครับ 최후의 마지막 결론은 นี่เป็นคำสรุปสุดท้ายนะครับ 그의 이름이 생명책에 있느냐 없느냐로 결정이 나는 것이다. ชื่อของเจ้าบันทึกจดจำไว้ในหนังสือแห่งชีวิตหรือไม่นี่คือสำคัญ 성경을 많이 알지라도 แม้เรามีความรู้ในพระคัมภีร์เยอะ 또 교회를 오래 다녔을지라도 แม้ไปประจำโบสถ์เยอะนาน 또 맹렬한 열심 가운데 구할지라도 และการปฏิบัติของเขาจะพยายามมากสาระมาก 또 병을 고치고 또 여러 가지 능력을 행하는 일이 있었을지라도 ช่วยให้อธิษฐานและรักษาโรคและมีอัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา 생명책에 이름이 없다면 그는 하나님 앞에서 배척을 받는 것입니다. ไม่มีชื่อของเขาไม่มีจด 다시 ใน 한번 หนัง 말씀, สือชีวิตก็ไม่มีอะไร 다시 한 번 말씀드리거니와 우리의 성경 끝입니다. นี่คือเป็นเครือบฉบับสุดท้ายในพระคำนะครับ 최후의 결론은 คือว่าสรุปสุดท้ายนะครับ 어떻게 섬겼느냐, 얼마큼 섬겼느냐가 아닙니다. คือว่าการปฏิบัติการรับใช้ของผลถึงแค่ไหนนี่ไม่ใช่ไม่ได้พิสูจน์กันเรื่องนี้ 여러분들의 이름이 생명책에 기록된 것이냐 안 된 것이냐로 그것을 보는 것입니다. ชื่อของท่านจำไว้ในหนังสือชีวิตหรือไม่นี่สำคัญกว่า 오늘 주어진 모든 시간들을 속에서 저는 생명책에 이름이 분명하게 기록되었느냐 이 문제를 말씀드릴 것입니다. ก็วันนี้พูดถึงว่าชื่อของท่านจำไว้ในพระคำของพระองค์อย่างไรนะครับ 여기 계신 분들은 다른 사람들에게 하나님 말씀을 증거하는 그런 위치에 있다고 저는 들었습니다. ทีนี้ก็เป็นฐานะที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในโบสถ์นะครับ 세상에는요 세일즈맨이 있어요. เราอยู่ในโลกนี้มีคนที่คนสินค้านะครับ 어떤 물건을 파는 เขา 사람들이죠. ก็ขายของต่างๆนะครับ 그 사람에서 가장 중요한 게 뭐겠습니까? คือคนที่สินค้าที่เรื่องสินค้าที่สำคัญที่สุดคืออะไร 내가 파는 물건이 얼마나 귀하고 중요한가 이것을 내가 먼저 제대로 아는 것입니다. คือ
ว่าคนที่ขายของนะครับเขารู้ว่าของกำลังที่เขาขายของนี้เป็นที่สำคัญหรือมีคุณค่าอะไรรู้มากก่อน 내가 먼저 제대로 알아야 เรารู้ก่อนแล้วนะครับ 다른 사람에게 제대로 증거해 줄 수가 เรา 있잖아. จะให้อธิบายให้ผู้อื่นต่อได้นะครับ 중요한 것은 내가 먼저 알아야 สิ่ง 한다. สำคัญที่ว่าเรารู้ก่อน 그래서 오늘 제가 생명책에 이름이 기록되는 이 주제로 계속 말씀드릴 ก็ 것이고 พูดถึงที่วันนี้เป็นบันทึกในชื่อของท่านบันทึกในหนังสือแห่งชีวิตในเรื่องอะไรที่จะบอกกับอีกครั้งหนึงนะครับ 지금 현재 시간이 저기 몇 시예요? 50분 끝났어요. 끝났어요? 예. 예, 이상으로 말씀을 드리고 또 이게 식사 후에 계속 말씀을 드리도록 하겠습니다. 감사합니다. ตามนาว่า1 ชั่วโมงก็เราก็ต้องพักนะครับเลยตรงเวลาตอนนี้50 นาทีแล้วนะครับพักก่อนแล้วก็กินข้าวเที่ยงก่อนแล้วก็เจอกันอีกนะครับ ก็มีอะไรประชาสัมพันธ์ไหมครับ 감사합니다. ขอบคุณครับ